สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำซอสผัดกันค่ะเป็นซอสผัดอเนกประสงค์สามารถนำไปผัดได้ทุกเมนูเลยค่ะที่เห็นนี้จะเป็นการทำสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนะคะไม่ต้องปรุงส่วนผสมเยอะใครๆก็ทำได้ค่ะเป็นการประหยัดเวลาในการปรุงอาหารและใครทำก็รสชาติอร่อยเหมือนกันเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะช่องพริกคิทเช่นค่ะขั้นตอนแรกเราจะนำกระเทียมมาล้างน้ำก่อนนะคะจะใช้กระเทียม400 กรัมค่ะเพื่อนๆวางทิ้งไว้ให้เสด็จน้ำก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะนำไปเจียวกันค่ะเข้าเครื่องปั่นเลยค่ะสะดวกดีไม่ต้องเสียเวลานั่งตำค่ะพิกัดเครื่องปั่นอยู่ในคอมเมนต์และคำอธิบายใต้คลิปค่ะเรากดปั่นละเอียดแต่ก็จะมีความหยาบเล็กน้อยค่ะใช้กระเทียม400 กรัมใส่น้ำมันพืชลงไปจะเป็นน้ำมันลำข้าวนะคะใส่ลงไปประมาณ 80-100 ml ค่ะอย่าลืมการเจียวกระเทียมใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะช่วงแรกเราก็เปิดไฟแรงก่อนได้ค่ะหลังจากนั้นก็ปรับเป็นไฟเบาค่ะเราจะเจียวกระเทียมแค่พอให้กระเทียมมีสีเหลืองเล็กน้อยค่ะหลังจากนั้นเราก็ยกขึ้นมาวางทิ้งไว้เดี๋ยวกระเทียมก็จะมีความสุกเพิ่มขึ้นค่ะก็จะกลายเป็นสีเหลืองสวยค่ะไม่จำเป็นต้องเจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบนะคะหลังจากนั้นเราจะเตรียมหม้อใบใหญ่หน่อยนะคะใส่น้ำมันหอยลงไป 4,000 กรัมค่ะตามด้วยซอสถั่วเหลืองฝาเขียวนะคะใส่ลงไป300 ml หรือว่า300 กรัมค่ะถ้าเป็นของเหลวนับเป็น ml จะง่ายกว่าค่ะตามด้วยน้ำตาลทราย600 กรัมนะคะและผงปรุงรสหมู480 กรัมค่ะพริกไทยดำ2 ช้อนโต๊ะค่ะและซีอิ๊วดำ4 ช้อนโต๊ะอันนี้เป็นกระเทียมเจียว400 กรัมที่เราเจียวไว้แล้วนะคะใส่ลงไปรวมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนเปิดไฟนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเปล่าเพิ่มเติมลงไปค่ะมันจะทำให้ติดก้นหม้อได้ค่ะฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆคนให้ผสมเข้ากันดีก่อนค่ะถ้าเพื่อนๆทำแค่นี้ก็จะได้ซอสผัดค่ะนำไปผัดได้ทุกเมนูแต่ถ้าเพื่อนๆเติมพริกแห้งคั่วลงไปก็จะได้เป็นซอสผัดกะเพราผัดขี้เมาและซอสสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งค่ะในปริมาณซอสผัด 1,000 กรัมเราจะใส่พริกแห้งคั่วลงไป40 กรัมนะคะเดี๋ยวลูกจะนำไปทำสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะนำไปเป็นซอสผัดแบบธรรมดาผัดซีอิ๊วข้าวผัดหรือว่าผัดผักต่างๆเราก็ทำเป็นซอสตัวนี้เลยค่ะไม่ต้องผสมพริกลงไปค่ะคนผสมให้ส่วนผสมละลายให้เข้ากันแล้วก็ขึ้นตั้งไฟให้เดือดประมาณ15 นาทีก็เป็นการฆ่าเชื้อซอสนี้แล้วค่ะแล้วเราก็สามารถเก็บซอสนี้ได้นานด้วยค่ะแต่ทางที่ดีเราก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะข้อควรระวังก็คือตอนที่เราต้มซอสให้เดือดนะคะเราต้องหมั่นคนตลอดเวลาด้วยค่ะไม่งั้นมันจะไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะหลังจากที่ซอสอุ่นตัวลงแล้วนะคะไม่มีความร้อนแล้วเราก็บรรจุขวดได้เลยค่ะหรือจะเป็นภาชนะแกลลอนที่มีฝาปิดสนิทนะคะบรรจุลงแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะแต่วางไว้ในอุณหภูมิปกติก็ไม่เสียนะคะเอาเป็นว่าแช่ตู้เย็นไว้ปลอดภัยที่สุดค่ะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนค่ะอันนี้เราบรรจุขวดละ 1,000 กรัมได้5 ขวดพอดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆเขาทำสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกันค่ะจะใส่เนยลงไป1 ช้อนโต๊ะนะคะพริกแห้งแล้วก็หัวหอมใหญ่หั่นให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะที่เพื่อนๆเห็นเนยในตอนแรกมันก็คือมาการีนของบลูแบนนะคะสามารถใช้แทนเนยสดได้ค่ะการนำซอสตัวนี้ไปผัดสปาเกตตี้นะคะเนื่องจากเราจะเอาเส้นสปาเกตตี้ลงไปผัดด้วยเราจะใส่น้ำซอสผัดลงไปประมาณ2 ช้อนนะคะเราก็ต้องดูและกะปริมาณสิ่งที่เราผัดด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าทำผัดซีอิ๊วก็ใส่ลงไป2 ช้อนค่ะเพราะว่านำเส้นลงไปผัดรวมกับพวกเนื้อสัตว์ด้วยเหมือนสปาเกตตี้กระทะนี้ค่ะแต่ถ้าเราจะทำผัดกะเพราหมูใส่เนื้อหมูประมาณ80 กรัมเราก็ใช้ซอสผัดแค่ประมาณ1 ช้อนค่ะ1 ช้อนโต๊ะคูณๆแบบนี้ค่ะที่เพื่อนๆเห็นช้อนแรกนั่นก็คือซอสผัดผสมพริกแห้งคั่วด้วยนะคะช้อนที่2นี้คือซอสผัดแบบไม่ผสมพริกค่ะที่เราต้องทำแยกก็เพราะว่าลูกค้าบางท่านสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยความเผ็ดไม่เท่ากันค่ะถ้าเป็นพวกผัดผักนี่ก็คือสามารถเติมน้ำได้นะคะตอนผัดจะได้ไม่แห้งจนเกินไปค่ะใส่พวกไส้กรอกแฮมและเส้นสปาเกตตี้ตามด้วยใบโหระพาลงไปผัดรวมกันเลยค่ะใช้เวลาในการผัดสักพักให้ซอสเคลือบเส้นนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเพื่อนๆลองทำซอสสูตรนี้ดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะช่วงท้ายคลิปจะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำการนำซอสตัวนี้ไปใช้งานค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ